คนที่เขาเรียนจบสูงแล้วเลือกที่จะค้าขายทำไร่ทำสวนไม่ได้แปลว่าชีวิตเขาจะล้มเหลวหรอกนะความสุขความพอใจของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันจงอย่าดูถูกวิถีชีวิตของคนอื่นเพียงเพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดียวกับเราจงอย่าดูถูกใครเพราะใบปริญญาเพราะมันไม่ได้การันตีว่าความสุขคืออะไรจงอย่ามองคนแค่ภายนอกและตัดสินอย่าเชื่อใครเพราะเพียงแค่ได้ยินจงเข้าไปสัมผัสและพูดคุยเพื่อจะรู้ว่าเขา